สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับวันนี้โลเนื้อหลายมาน้ำพึ่งปลาครับวันแรกงานแรกครับของปี2566ครับมาครับพานชานชัยเสาห้าครับฝากติดตามชมเขาด้วยครับผมไม้น้ำพึ่งปลาครับวันนี้ก็จะมาตีพึ่งอยู่1 ลังครับพานชานชัยเป็นคนเจอไว้ครับต้นสนวนก็ไม่สูงเท่าไรครับพอประมาณครับเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูรังพึ่งกันด้านบนเลยครับโอเคครับผมครับต้นพึ่งต้นสนวนก็ไม่สูงเท่าไรครับพอดีๆครับนู้นกำลังพึ่งเห็นดำๆอยู่นึงครับอากาศมันวันนี้มันมืดมัวๆไงชอบฝนครับไม่มีแสงแดดอาจจะไม่เห็นชัดเจนเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับครับผมขึ้นมาจะถึงรังผึ้งแล้วครับรังผึ้งกำลังสวยๆอยู่ติดหนามได้ครับมีหนามนิดหน่อยเมื่อกี้ก็ขึ้นมาก็ตกใจเสียงนกก็เสียงอะไรครับเสียงดังก็งูเห่าเลยบนต้นไม้โอ้กระโดดพรวดเลยครับรังผึ้งสวยๆเลยโอเคครับเดี๋ยวจุดครบแป๊บหนึ่งไปหาที่ตั้งกล้องกันครับจุดครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้จุดมาจากบ้านนะครับขึ้นมาใกล้รังแล้วถึงจุดเดี๋ยวพันชลาจะว่าจุดครบมาจากบ้านอีกปุ๊บมันอยากติดอากาศมันเย็นๆครับวันนี้ไปเก็บขึ้นไปครับเก็บขึ้นไปติดหนามครับหนามเขียวครับไม่ใช่หนามธรรมดานะครับหนามเขียวอ๋อขบดับเดี๋ยวว้ายผึ่งไม่อยากออกรังนะครับอากาศมันเย็นขบก็ไม่อยากติดขบก็ไม่อยากควรขบไม่ได้ครับแบบนี้ครับการใช้นั่งรอข้างล่างครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับรังเห็นไฟรังแล้วครับรังขาวโอ้พอได้ครับตัวอ่อนน้ำรู้สึกว่าน้ำจะปิดตาหน่อยนึงครับเดี๋ยวเราขึ้นไปหาที่ตั้งกล้องดันบนกันครับแป๊บนึงครับอาจจะย้อนแสงไปสักหน่อยนะครับแสงมืดแต่ว่ามันย้อนครับมดแดงด้วยโอ้โหมุดรังมดแดงมาครับหนามก็พอหนามเขียวครับน้ำเขียวแบบสนิทก็ติดโคมเลยครับโคมเลยนับหนามไม่เท่าไรครับมดแดงเด็กกัดเต็มเลยงานนี้ถึงตัวมาไม่ได้ครับหนามก็อีกโอ้ยน้ำลืมกันไก่ด้วยลืมมีดปั้นไม้ขึ้นมาด้วยน้ำก็พอได้อยู่ครับนิดหน่อยใส่มีดนี่ก่อนน้ำข้างจะไม่ค่อยถนัดเท่าไรครับฟังก่อนน้ำเต็มเลยมดแดงกัดด้วยเกสรไม่มีครับโดนน้ำหรือเปล่า
มือไปได้ข้างเดียวน้ำดันไปใส่ฝั่งนู้นอีกก็ประมาณรูนึงได้อยู่ต้องระวังถุงเลยครับน้ำไม่ได้ตีพึ่งมานานหลายเดือนแล้วครับตั้งแต่ลงคลิปสุดท้ายไปครั้งแรกครับต้องตีหกครับโอ้มันจกครั้งนี้ไม่ได้เดี๋ยวติดน้ำอยู่ถุงมันน้อยพูดหรือว่าด้านหนึ่งปาดไม่ได้ครับไม่มองไม่เห็นเลยใช้ปาดด้านเดียวครับน้ำหวานด้านนี้ยังไม่น้ำหวานด้านหนึ่งปาดไม่ถึงมองไม่เห็นคิดนิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่เป็นไรหมดแดงด้วยที่สอนสีกหนึ่งน้ำสีกหนึ่งอันหนึ่งหวานครับอายุโลกว่าไม่ถนัดเลยเสียงด้วยยามน้อยไปหน่อยแล้วไปแต่งข้างล่างครับน้ำก็เฉียกไว้ยิกโอ้หมดแดงของหูไปครับพี่น้องลงต้นไม้ไปหารังอื่นอีกเผื่อจะเจอครับถ้าไม่เจอก็จะได้ขึ้นรังเดียวโอเคครับไปลงต้นไม้กันครับผมรังนี้เป็นรังที่สองครับวันนี้แต่รังไม่ใหญ่ครับพอดีทำให้โมงตกหายครับรังนี้ต้องขึ้นนาเปล่าครับแต่ก็รังไม่ใหญ่ก็คงจะไม่เท่าไรครับต้องขึ้นนาเปล่าครับรังใหญ่เดี๋ยวไว้ให้ท่านใช้ขึ้นครับเพราะว่าทำให้โมงตกหายครับก็จะต้องขึ้นนาเปล่าโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนเลยจะมีน้ำไหมครับโอเคครับผมครับมาถึงรังผึ้งแล้วครับ
นาเปล่านะครับนาเปล่าลังแต่ลังไม่ใหญ่เท่าไรไม่รู้ว่าจะมีน้ำไหมครับโอ้ยลังเก๋หมดแล้วครับน้ำหน่อยโอ้น้ำมีครับน้ำมีเอาน้ำโอเคครับตั้งกล้องแป๊บนึงครับได้น้ำอยู่ครับน้ำเปล่าใหญ่ไม่น้อยนี่ก็ไม่ได้ขึ้นมาแล้วผมว่าผมหิวใส่เขย่าไม่น้อยมาเปล่าเด้อเกสรนิดหน่อยดังที่สองครับถ้าไม่ม่วงหายไม่ต้องขึ้นนาเปล่าหลังไม่ค่อยใหญ่อะไรครับก็ได้อยู่น้ำพอได้อยู่ครับได้อยู่นิดนึงครับตอมนาแล้วอย่าพึ่งตอมนาแล้วไม่ใหญ่แต่ได้น้ำดีอยู่กับรังที่สองผ่านไปเรียบร้อยโดยดีครับรังไม่ใหญ่แต่น้ำใหญ่ครับพอได้อยู่ครับขึ้นนาเปล่าครับเพราะว่าถ้าไม่ม่วงหายก็เลยต้องขึ้นนาเปล่าเดี๋ยวรังใหญ่ๆให้พานชันชัยขึ้นต่ออีกครับรังต่อไปครับอย่าลืมครับพี่น้องชื่นชอบถูกใจก็เป็นกำลังใจให้ได้ครับเหลือหลายหมายน้ำผึ้งป่าพร้อมไปพานชันชัยเสาห้าครับวันนี้มาร่วมกัน2 คนครับก็ทุกท้ายก็ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปครับผมจากผมหล่อละลายไม้น้ำผึ้งป่าสวัสดีครับ